สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับจากที่ได้สัญญาไว้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่จะพาไปตัดหรือโต๊ะนะฮะด้วยเจ้าเลื่อยเบนซอตัวนี้นะครับบอสนะน้ำหนัก 3.8 โลนะครับเนี่ยถือมือเดียวได้นะครับยกขึ้นยกลงได้นะฮะ 3.8 โลนะครับจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยวตามผมไปหลังบ้านเลยนะฮะก็โต๊ะตัวนี้มันอยู่หลังบ้านนะครับมันไม่ได้ใช้งานมาพอสมควรแล้วแหละยังไงผมก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าเดือนธันวาเนี่ยผมจะทำซีรีส์เตานะครับเตานี่คือเตาย่าง นะฮะตัดถังน้ำยาแอร์ต่างๆนะครับแล้วก็มาทำขาทำอะไรผมก็ต้องรวบรวมหาเหล็กนะเพื่อมาทำนะครับพอดีมาเห็นเจ้าตัวนี้ไม่ได้ใช้งานแล้วก็สนิมมันก็เริ่มกินแล้วล่ะก็มาลื้อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับมิติในการลื้อของเจ้าตัวนี้นะไม่มีประกายไฟแล้วก็ใช้งานได้แบบปลอดภัยมากๆเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาลื้อกันเลยนะฮะเจอแล้วนี่นะฮะตอนนี้ก็วางเศษไม้อยู่นะครับเป็นเหล็กขนาด4 หุ่นนะผมจะไปทำขาเตานะครับต่างๆเลยนะฝากติดตามด้วยนะแล้วคราวนี้ซีรีส์เตาเนี่ยเตาย่างนะครับในเดือนธันวาเนี่ยคือผมอยากจะเร่งให้ทันปีใหม่ไงเผื่อเพื่อนๆท่านใดแบบมีไอเดียที่อยากจะไปทำเตาย่างนะครับไว้ปิ้งย่างรับประทานอาหารกันช่วงปีใหม่นะครับผมจะลงคลิปแบบคือถ้าผมทำเสร็จผมลงเลยนะครับผมอาจจะไม่ตรงวันนะเพราะว่ามันอาจจะหลายคลิปเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับกดปุ่มติดตามนะฮะแล้วกดรูปกระดิ่งนะครับปุ่มรูปกระดิ่งนะฮะอีก1 ทีนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปลื้อกันเลยนะฮะไปเลยโอเคนะครับก็เรามาเริ่มแผลแรกกันเลยนะครับในการตัดนะบ่าตัวนี้จะเป็นตัวยันนะครับใบเลื่อยก็จะวิ่งเข้าหาตัวเรานะครับก็แตะลงไปนะแล้วก็ตัดเลยนะครับนะขาดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมต่อไปแผลที่2นะแตะไว้นะตัวนี้หลุดเลยนะครับต่อไปจะลื้อทั้งหมดเลยโอเคนะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการรื้อโต๊ะนะฮะที่เราเชื่อมไปแล้วนะครับเราอยากต้องการที่จะรื้อนะครับนี่กองไว้อย่างนี้เลยนะครับด้วยเจ้าเลื่อยเบนซอตัวนี้นะครับเพื่อนๆคงจะได้เห็นเอฟเฟกต์นะครับในการตัดแล้วก็ความเร็วหรือมิติต่างๆนะครับของเจ้าเลื่อยตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้านะครับยังมีสาระดีๆอื่นๆนะฮะงาน DIY นะครับหรือรีวิวเครื่องมือเจ๋งๆมานำเสนออีกนะครับรบกวนกดปุ่มติดตามนะฮะตามภาพนี้นะฮะแล้วรอรับชมเลยนะครับสวัสดีครับนี่ฮะผมได้อุปกรณ์แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปทำขาเตาปิ้งย่างต่างๆครับ